ใครมีเหรียญ1บาทพระเศียรเล็กแบบนี้ผมยินดีรับซื้อเหรียญหนึ่งไม่ต่ำกว่า100บาทครับสวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปานันที่รักทุกท่านครับสำหรับนะเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่เจอกันจริงๆนะครับสำหรับเหรียญ1บาทพระเศียรเล็กนะครับนะซึ่งเหรียญ1บาทพระเศียรเล็กนั้นนะถือว่าเป็นเหรียญ1บาทพระเศียรรุ่นเก่านะครับที่ก่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรุ่นใหม่นะครับในปี2552สำหรับเหรียญ1บาทนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่องปานันออฟฟิเชียลกันด้วยนะคะซึ่งเหรียญ1บาทที่เป็นพระเศียรเล็กนั้นนะครับนะจะนะเป็นโลหะเนื้อคิวโปนิกเกิลนั่นหมายความว่านะครับนะคิวโปนิกเกิลนั้นนะแม่เหล็กจะไม่สามารถดูดติดไม่เหมือนรุ่นใหม่นะครับที่เป็นรูปแบบของเนื้อเหล็กแล้วมีการชุบคิวโปนิกเกิลนะถ้าแบบนั้นนะครับนะแม่เหล็กยังไงก็ดูดติดครับแต่ปรากฏว่านะครับนะมีนักสะสมหลายท่านได้ไปเจอนะครับรูปแบบนะครับของโลหะที่มีการผิดนะถามว่าผิดยังไงนะครับปกติต้องเป็นนิกเกิลแต่ปรากฏว่านะฮะรูปแบบนี้กลับเป็นเนื้อเหล็กผสมทำให้แม่เหล็กดูดติดนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับนะเป็นนะของใหม่ที่เพิ่งมีการค้นพบใครที่มีแม่เหล็กอยู่ในมือตอนนี้ครับรีบไปหามาเลยนะสำหรับนะเหรียญ1บาทที่เป็นพระเศียรเล็ก1บาทพระเศียรเล็กนั้นนะครับนะคุณเอาแม่เหล็กไปดูดถ้าสามารถดูดติดปัจจุบันนะครับนะผมรับซื้อในราคาเหรียญละ100บาทนะครับซึ่งราคารับซื้อนี้เรายังไม่รู้ว่าอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะมันเป็นสิ่งใหม่ที่เราค้นพบแต่นะล่าสุดนะมีหลายคนนะที่ได้ดูข้อมูลของผมก่อนหน้านั้นที่เคยพูดคุยกันมีการติดต่อเข้ามาด้วยแต่ยังไม่ส่งมาผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะจะเป็นแบบที่เรารับซื้อหรือเปล่าเอาง่ายๆนะครับพระเศียรเล็กเป็น1บาทพระเศียรเล็กรุ่นเก่าและแม่เหล็กดูดติดผมประกันราคาไว้ที่เหรียญละ100บาทก่อนแล้วกันถ้าอนาคตนะครับนะไม่ค่อยเจอกันราคาอาจจะสูงขึ้นแต่ถ้าเจอเยอะมีโอกาสล่วงนะเพราะฉะนั้นนะครับนะรีบหาก่อนมีโอกาสก่อนใครมีแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมเข้ามาได้ทุกช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปานันนะครับนะ Facebook ปานันหรือทาง LINE ของเรานะครับ ID LINE ของเราคือ @panan888ถ้าคุณไม่เข้าใจยังไงนะครับก็สามารถโทรสอบถามเราได้นะครับทาง054-067-303ร้านของเรานะครับเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา9โมงเช้าถึง4โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะติดต่อเราในช่วงเวลาการทำงานอาจจะติดต่อยากติดต่อช้าหน่อยแต่ติดต่อเราได้แน่นอนครับ